เดี๋ยวลุงจะพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวราดหน้าซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้เป็นหนึ่งในตำนานราดหน้าฮะนี่ครับบะหมี่เส้นเล็กๆเลยนะเป็นบะหมี่หวานแล้วก็กะทิเป็นกะทิสดร้านประจำของลุงก็อีกร้านหนึ่งก็คือร้านนี้ครับทีเด็ดของที่นี่คือบ้านแต่งครับอร่อยมากจริงๆแต่เป็นร้านสุกี้ที่เก่าแก่เป็นน้ำบ๊วยแบบโบราณซึ่งเปิดมานานถึง80 ปีแล้วเนี่ยรับเก็บว่าข้าวต้มเป็ดพันล้านเพราะอะไรวันนี้ลุงนะจะพามาตะเวนเยาวราช20 ร้านทั้งอาหารคาวหวานร้อนๆเลยฮะแป้งเขาจะเป็นแป้งบางนะฮะไส้แน่นหมูสับเลิศแต่เสียเนี่ยจะอยู่ซอยตรงข้ามเดี๋ยวลุงจะลองโทรเข้าไปในบ้านดูข้างในเนี่ยมันก็เป็นยางประตูนะฮะเราเดินมาจากถนนแปลงนามนะซอยแปลงนามเดินย้อนขึ้นมานะก็คือซอยชาวบ้านเขาเรียกซอยเท็กซัสแต่ชื่อจริงๆเขาคือใช้ชื่อถนนพดุงดาวครับแต่เดี๋ยวลุงจะพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวราดหน้าร้านเก่าแก่อีกร้านหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้เป็นหนึ่งในตำนานราดหน้าฮะซึ่งเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักแต่ว่าลุงกินมานานแล้วซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกร้านราดหน้าร้านนี้ว่าราดหน้าแปะม้อเขาใช้แต่ก้านผักนะฮะเขาจะไม่ใช้ใบเลยแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมันก็มีใบมีทั้งต้นมีทั้งอะไรเข้ามาฮะสุกี้รู้ว่าแฟนคลับทักทายครับแฟนคลับทักทายสวัสดีครับขอบคุณครับเราก็จะมานี่เลย UE แล้วเข้าไปดูครับร้านหน้าร้านเนี่ยเขาใช้ผักวันหนึ่งเป็นเข่งใหญ่ๆเรียกว่าเยอะมากมหาศาลในเยาวราชไม่มีร้านไหนสู้ร้านนี้ได้แล้วเสร็จแล้วก็จะแกะใบทิ้งหมดเอาแต่ก้านแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วแต่ถ้าเราอยากจะกินก้านนะฮะเราบอกเขาเลยบอกว่าเจ๊ขอก้านเหมือนเดิมให้ชุดหนึ่งเหมือนลุงเจ๊ปกติได้เปิดปิดวันไหนเนี่ยหยุดวันอาทิตย์นะคะหยุดวันอาทิตย์แล้วเปิดกี่โมงครับเปิด10 โมงค่ะเปิด10 โมงเช้านะปิด2 ทุ่มค่ะถึง2 ทุ่มนะอันนี้ก็เป็นราดหน้าก้านผักซึ่งบอกว่าก่อนเลยว่าก้านผักเดี๋ยวนี้มันไม่ใหญ่เหมือนแต่ก่อนสมัยก่อนก้านผักนะเท่าหัวนิ้วโป้งเลยชอบตรงที่ก้านเพราะมันมีความกรอบแล้วก็น้ำราดหน้าที่เนี้ยมันจะออกเลยว่าแนวหวานนิดนึงนะแล้วก็ถือว่าแล้วแต่ถ้าคนชอบรสชาตินี้ผมถือว่าโอเคนะเพราะน้ำเขาเนียนนะน้ำไม่ได้ใส่ไข่เตเส้นก็ผัดออกมาได้ดีนะฮะหอมกระทะขึ้นมาเลยส่วนเนื้อหมูที่เนี่ยหั่นออกมาผสมติดมันนิดๆหน่อยๆส่วนราดหน้าที่นี่นะบอกเลยนะว่าจานหนึ่ง50 บาทแต่ถ้าสั่งพิเศษแบบลุงออกก้านอย่างเดียวนะเขาคิด70 บาทกันเราออกจากร้านที่ขายเป็นพวกงาดำเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเรามาหาน้ำดื่มกินกันซึ่งน้ำดื่มนี่เป็นน้ำบ๊วยแบบโบราณซึ่งเปิดมานานถึง80 ปีแล้วเป็นบ๊วยเลมอนที่ว่าเก่าแก่มากเลยแล้วรสชาติมันจะไม่เหมือนที่อื่นเลยเป็นบ๊วยผสมเลมอนซึ่งลุงมาประจำมาซื้อทิ้งหลายขวดกลับบ้านไปเรื่อยๆนะฮะถือว่าชื่นใจดับกระหายดีครับตอนนี้เราเดินมาถึงเนี่ยชาวบ้านเขาเรียก3 แยกลุงก็ไม่เข้าใจว่าเขาเรียก3 แยกแต่จริงๆแล้วมันมีต้อง4 แยกนะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าภาษาเก่าชาวบ้านเขาเรียกตรงนี้ว่า3 แยกนะฮะดูง่ายๆคือแยกหมอมีนะเดี๋ยวเราจะข้ามไปเราจะไปดูร้านตรงนู้นกันตรงเนี้ยก็เป็นแหล่งขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกแหล่งหนึ่งฮะตรง3 แยกตรงเนี้ยแล้วก็จะเป็นร้านที่ร้านเก่าแก่อีกร้านหนึ่งซึ่งเปิดมาตั้งปีพ.ศ. 2444กี่ปีก็นับบวกเอาก็เป็นร้านน้ำเต้าทองซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์เรื่องยาขมของเขาที่นี่ครับยาขมน้ำเต้าทองซึ่งอันนี้ลงมาซื้อประจำอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เขาก็ขายอยู่ที่นี่ครับเปิดทุกวันก็แก้ร้อนในได้ก็ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่แล้วก็มาอีกร้านหนึ่ง
ลอดช่องสิงคโปร์ซึ่งเขาบอกว่าในสิงคโปร์ไม่มีขายมีแต่ในเมืองไทยทำไมถึงใช้ชื่อร้านนี้เพราะสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้เขาเป็นเลขโรงหนังสิงคโปร์นะฮะแล้วก็เลยทำลอดช่องตรงนี้ก็เลยถือว่าตรงนี้คือลอดช่องสิงคโปร์เจ้าแรกๆของที่นี่ครับอันนี้เขาจะเป็นตัวลอดช่องเขาเนี่ยจะเหนียวแล้วก็กะทิเป็นกะทิสดกินแล้วคล่องคอมากแล้วก็หอมอร่อยเรามากินขนมหวานกันเรียบร้อยเดี๋ยวเรามันนิดนึงมันอยู่ติดกันของข้าวบ้างมันเป็นร้านข้าวต้มกระดูกหมูซึ่งร้านนี้ก็บอกเลยว่ากินมานานมากขายอยู่ในแบบว่ากระทะใบบัวใบใหญ่ๆเลยทั้งหมดเลยตั้งแต่รุ่นเจ็ดขายได้กี่ปีแล้วน่าจะ55 ปีแล้วครับ ขายได้กี่โมง10 โมงครึ่งครับถึง3 ทุ่มครับเป็นร้านเก่าแก่อยู่แถวเล่นบัวเอี้ยที่นี่เขาจะเคี่ยวกระดูกหมูได้หวานมากคุณลองมีความรู้สึกว่าคุณลองกินกระดูกหมูอ่อนๆที่ไม่เละพอกัดเข้าไปเนี่ยความหวานของน้ำกระดูกหมูออกมาแบบไหนสุดยอดเลยและกินคู่กับนี่ครับปลาท่องโกนะฮะซึ่งเป็นบอกว่ากินไปแล้วฟินมากเลยนี่เลยครับลุงกำลังเคี้ยวกระดูกหมู กระดูกหมูที่ไม่แข็งเคี้ยวกระดูกหมูที่อ่อนกำลังดีนะความหวานของกระดูกหมูจะออกมาเรียกว่าอร่อยมากจริงๆแล้วส่วนที่นี่ก็เป็นไข่ก็ออนเซนนะเลยครับต้องครบสูตรกินคู่ปังโกะนะหรอแล้วเราไปต่อครับลุงก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะมันก็เจอผ่านร้านยาโบราณซึ่งเป็นยาสมุนไพรจีนซึ่งมีสินค้าหลากหลายเลยเนี่ยอย่างเราไม่เคยเห็นว่าอันนี้คือยาอันนี้ก็เป็นพวกกระดองหรือว่าเป็นพวกเป็นส่วนผสมของยาเอาไปทำยาทั้งหมดนะฮะตัวนี้แล้วก็มาเจอนี่ครับโรงรับจำนำซึ่งเป็นโรงรับจำนำเป็นร้านโบราณอีกแหล่งนึงเนี่ยฮะเป็นโรงรับจำนำเป็นฟิลนี้เลยสมัยก่อนเนี่ยโรงรับจำนำพวกนี้เป็นฟิลเนี่ยคือเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นโรงจำนำก็ถนนเส้นนี้ที่วิ่งลงมาจากเยาวราชต้องมาข้างหน้าเราดูดเลยเราจะไปวงเวียนโอเดียนแต่เราไปไม่ต้องถึงตรงนั้นนะเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้เดี๋ยวลุงจะพาไปกินขนมหวานอีกอย่างหนึ่งซึ่งร้านเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยเขาจะขายเฉพาะตอนกินเจจะขายอยู่ในตลาดน้อยโอเคเดี๋ยวเราข้ามถนนตรงนี้เลยครับอันนี้บอกเลยว่าเป็นร้านที่เปิดใหม่แต่เขาขายมานานมากแล้วฮะตรงนี้เขาจะขายตอนหน้ากินเจอยู่ในตลาดน้อยหลงเจตอนนี้มาคือเป็นเหมือนเชียงซิมเอี้ยนะแต่ว่ามันจะมีพิเศษคือเป็นพวกหมี่หวานเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวลองมาดูกันครับนี่ครับเป็นรสชาติที่ว่าประทับใจลงอีกร้านหมี่หวานที่นี่ต้มได้ดีนะไม่เละไม่เหนียวเป็นบะหมี่เฉพาะของเขานะครับก็สั่งมาแล้วนี่ก็ถ้วยละ40 บาทที่เด็ดของเขานี่นะคือความหอมของน้ำตาลที่ว่าเซี่ยวสวยแต่ว่านี่ครับบะหมี่เส้นเล็กๆเลยนะเป็นบะหมี่หวานซึ่งก็หากินได้ไม่ง่ายมีไม่กี่ร้านนะซึ่งเอาบะหมี่หวานมาทำเป็นของหวานแบบนี้บะหมี่ข้าวอร่อยนะฮะแต่เขาไม่ได้ใส่แค่เส้นหมี่นะข้างในก็จะเป็นเครื่องปรุงของเจียงซิมอีอยู่เหมือนเดิมนะฮะหรือคนไทยที่เขาเรียกเต้าทึงชอบที่นี่เป็นบะหมี่ที่เส้นเล็กดีเหนียวครับกินขนมหวานเสร็จอยู่ร้านติดกันเลยนะเป็นร้านซุปเปอร์จีนซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ขายแต่ของจีนนะที่เป็นของเล่นของกินเล่นๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูผ่านๆกันไปเลยนะมันก็มีหลากหลายครับเป็นทั้งซีอิ๊วอันนี้ก็เป็นพวกซีอิ๊วจีนนะทั้งหลากหลายเลยเป็นขนมเป็นของหวานส่วนฝั่งนี้ก็เป็นพวกเครื่องปรุงทั้งหลายเลยทั้งสารพัดซอสนะฮะ
บอกเลยว่าซูเปอร์จีนเนี่ยในกรุงเทพมีไม่กี่แห่งประมาณไม่เกิน4 แห่ง แต่ลุงไปมาแล้วทุกร้านเนี่ยถูกที่สุดนี่ก็เป็นเนี่ยบะหมี่หมาล่านี่ฮะเป็นไงโอเคก็เดี๋ยวเราไปต่อกันจะพาเข้าไปเดินในตลาดเยาวราชกันนะโอเคเรามาถึงแยกเฉลิมบุรีแล้วนะตอนนี้มันมีอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านสุกี้เก่าแก่เลยนะที่ร้านไทยเฮงหรือไร่เฮงเนี่ยแล้วเราเดินไปดูเขาเปิดไหมแต่เป็นร้านที่โบราณจริงๆเพราะร้านเนี่ยมันเปิดบ้างไม่เปิดบ้างลุงก็เลยไม่ได้เอาไปอยู่ในโปรแกรมที่ลุงจะพาไปลุงก็เลยเดี๋ยวจะเห็นแวบๆว่าเขาเปิดเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงครับโอเคตกลงวันนี้ร้านเปิดนะที่ร้านไร่เฮงแต่ตอนเนี้ยเขาขายน้อยลงแต่ที่นี่จะเป็นถ้าเป็นสเต็กหมูหรือเป็นหมูเนื้อสันนี่อร่อยมากเป็นแบบโบราณนะเราก็ใช้หม้อสุกี้เป็นแบบเตาถ่านแต่วันนี้คงไม่ได้ทานแล้วเดี๋ยวคงเลยไปก่อนเพราะเดี๋ยวจะพาไปดูในตลาดอีกครั้งนะฮะบรรยากาศร้านจะเป็นอย่างนี้ครับเก่าแก่แต่บอกว่าอร่อยมากนะฮะร้านนี้ตอนนี้นะหลายคนเคยเห็นลุงเอาเฮงหญิงแต้เนี่ยไปชงกินเองที่บ้านแต่วันนี้ลุงจะพามานี่เลยฮะปากซอยเยาวพาณิชย์นะมันจะเป็นเฮงหญิงแต้ร้านเก่าแก่เลยเป็นเฮงหญิงแต้ที่แต่ก่อนที่บอกว่าใครถามว่าขายอยู่ตรงไหนจะขายอยู่ตรงนี้ขอให้แก้วหนึ่งให้เฮงหญิงแต้ครับคือเป็นน้ำอัลมอนด์หรือร้านนมแมวค่ะอันนี้นะคะก็คือเห็งหญิงแต้นะคะเม็ดอัลมอนด์จีนนะคะอันนี้ค่ะก็คือเอามาทำน้ำอันนี้นะคะก็คือจะกินแก้ไอแล้วก็บำรุงปอดนะคะอันนี้เป็นของจีนแต้จิ๋วนะคะถ้าเกิดกินปุ๊บนี่จะรู้เลยว่าคือเห็งหญิงแต้ค่ะเท่าไหร่ครับใช่20นะคะขอบคุณมากนะคะ คือบอกเลยว่าน้ำอย่างเงี้ยนะถ้าคนชอบคืออร่อยเลยแต่ถ้าคนไม่ชอบคือเหม็นเลยแต่ลุงชอบเฮงหญิงแต้ที่นี่อร่อยกินมานานแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ3 โมงกว่านะตลาดกลางคืนของเยาวราชจะเริ่มขึ้นอีกแล้วอย่างร้านเนี่ยที่ว่าขายดีที่สุดในตำนานเขาเป็นปลาหมึกปิ้งคือถ้าเป็นวันที่ครบเนี่ยคิวจะยาวเหยียดมากเลยนะครับเห็นนะคือเป็นร้านเด็ดของเยาวราชก็เลยครับอันนี้ก็เป็นร้านก๋วยจั๊บนายอ้วนก็เป็นร้านในตำนานอีกร้านหนึ่งที่ได้รู้สึกว่าจะได้เป็นบิ๊กคูมองหลายปีติดต่อกันนะอยู่ใต้โรงยิ้วเทียนโคเทียนแต่สมัยก่อนเนี่ยนะเทียนโคเทียนเนี่ยเป็นโรงยิ้วนะไม่ใช่โรงหนังเป็นยิ้วแล้วตอนหลังโรงยิ้วเลิกไปก็เป็นพัฒนาเป็นโรงหนังขึ้นมาฉายหนังวนหนังสารพัดหนังฉายทั้งวันทั้งคืนที่ประเภท3 เรื่องควบอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้หมดแล้วไม่มีทั้งโรงยิ้วโรงหนังครับเราจะพาเข้ามาในตลาดเหล็กหัวเอี้ยนะฮะซึ่งอันเนี้ยเป็นขายของจีนล้วนๆซึ่งขายเครื่องปรุงโบราณทุกๆอย่างเลยซีอิ๊วแมงปอแต่ก็จะซื้อยากหน่อยแต่ร้านที่ลุงมาซื้อประจำเลยคือร้านนี้ฮะร้านซิมยงวนเนี่ยอันนี้จะเป็นเครื่องปรุงโบราณเครื่องปรุงจีนต่างๆนานาต่างๆเลยอันนี้ก็มาบ่อยครับสารพัดคือเป็นสินค้านำเข้าจากจีนและฮ่องกงนะก็เดี๋ยวเข้ามาดูนิดนึงนะครับนี่ฮะร้านนี้เป็นเครื่องปรุงที่ว่าลุงมาซื้อประจำไม่ว่าคุณอยากจะได้ของจีนของฮ่องกงทุกอย่างมีที่นี่หมดในราคาที่ไม่แพงแล้วก็เป็นบอกตรงๆเลยว่าเป็นราคาที่จริงใจถนนเยาวราชซอย เยาวราช ค่ะ เข้ามาซอย 6เข้ามาร้านที่2ขวามือเลยแต่ร้านประจำของลุงก็อีกร้านหนึ่งก็คือร้านนี้ครับเป็นร้านขายปลากระบอกจีนซึ่งวันนี้เย็นและเลยเหลือแต่ตัวเล็กทุกทีจะตัวใหญ่ๆเลยเวลาจะมาไหว้เจ้าไหว้อะไรทุกครั้งลุงจะมาซื้อที่ร้านนี้ครับถือว่าอร่อยเป็นปลาจีนที่อร่อยแล้วก็ให้น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่ว่าโอเคเลยอร่อยมากร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งของที่นี่ก็คือร้านนี้ครับนี่ฮะร้านแดงขายผักกาดดองอร่อยอย่างนั้นก็คือเป็นลูกชิ้นกุ้งของเขาที่นี่อร่อยมากและเป็นผักกาดดองของที่นี่มีชื่อเขาใช้งาเป็นผักกาดดองที่ว่าลุงชอบถือว่าอร่อยเลยส่วนลูกชิ้นกุ้งที่นี่ก็ลูกเบลเล่งเลยโล100 500ในเยาวราชถามดูได้เลยร้านยำเจี้ยมไฉ่เจ๊แดงถือว่าสุดยอด
ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวซื้อลูกชิ้นกุ้งเห็นแล้วอยากกินชิ้นกุ้ง2 ขีดนะครับได้มาแล้วลูกชิ้นกุ้งตกลูกหนึ่ง10 กว่าบาทนะอันนี้ขีดละ50โลละ500เหนือร้อนๆเลยหลังหน้ากินขอใช้มือเลยกินคนเดียวนี่แหละมีกุ้งหอมอร่อยมากนะคนถามลุงเลยว่าลูกชิ้นกุ้งที่ไหนลุงชอบลุงก็บอกเลยว่าร้านนี้แหละที่ลุงชอบร้านเจ๊แดงเยาวราชร้านนี้ก็อีกร้านหนึ่งตั้งมาตอนเช้าที่ลุงชอบคือร้านกำหลงซึ่งเป็นร้านนานมากเลยเขาจะขายเป็นพวกหมูหันเป็นตัวซึ่งจะใช้พิธีไหว้หรือว่าเป็นหมูแดงหรือหมูซีอิ๊วนะแล้วก็จะมีกับข้าวพวกเจทั้งหมดคือถ้ามานะต้องมาเช้าเขาจะเห็นสภาพเป็นหมูหันตัวใหญ่ๆที่นี่เขาสำหรับพวกออกงานด้วยใช่ไหมเปิดมากี่ปีแล้ว100 กว่าปีนะตอนนี้ลงมาสายแล้วของมาเลยน้อยลงไปหน่อยถ้ามาเช้านี่เยอะเลยเดี๋ยวนี่เขาสับไม่ทันเลยพอเราออกมาจากเยาวราช6ที่เป็นตลาดเล็กหัวเอี้ยนะออกมาเสร็จเราเลี้ยวขวาไปเลยเดี๋ยวลุงจะพาไปอีกร้านหนึ่งเป็นร้านสำหรับเหมาะสำหรับมื้อเย็นนะแต่บอกเลยว่าไม่มีที่จอดรถนะต้องเดินแบบลุงนี่แหละไปโอเคเราเดินมานิดเดียวเราก็จะถึงซอยที่เดี๋ยวเราจะไปกินสุกี้กับข้าวมันไก่ร้านนี้เป็นร้านแบบโบราณเลยมันจะอยู่นี่ฮะเยาวราชซอย8นี่ฮะร้านไทยเฮงครับเขาเป็นสุกี้โบราณซึ่งอันนี้บอกเลยว่าเก่าแก่มากแต่ที่ลุงกลับมากินเพราะว่ามันยังคงความเป็นแบบเป็นภัตตาคารเขาใช้ชื่อเป็นสุกี้ข้าวมันไก่โบราณนะฮะร้านนี้ครับไก่ยังมีเหลือไหมไม่ทำร้านนี้พี่แรกตั้งใจว่าจะมากินนะปรากฏว่าของหมดทุกอย่างหมดเพราะมันไก่ที่อยากกินก็หมดแล้วก็สุกี้ก็เหลือแต่ว่าลุงเลยมีความรู้สึกเฮ้ยเดี๋ยวกลับไปกินร้านเดิมก็ได้ปรากฏว่าลุงอยากจะไปกินร้านเก่านะแต่บังเอิญเดิน500 เมตรก็เรียก3 ล้อตุ๊กๆออกมาเลยตัดเข้าไปในถนนนี้เลยแล้วเดี๋ยวไปออกทรงวาดแล้วเดี๋ยวก็ไปออกเส้นนั้นเลยครับจะติดร้านเดิมที่เราไปกินนะครับแล้วเราก็กลับมากินร้านนี้เลยครับร้านไร่เฮงซึ่งเป็นร้านโบราณอีกร้านหนึ่งบังเอิญกลับมาเนี่ยร้านเขายังไม่ปิดนะตอนนี้ก็ตก4 โมงกว่าไปร้านตะกี้ที่เขาไม่มีของแล้วไร่เฮงนี่เป็นร้านโบราณยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับบอกเลยว่ากินมานานสมัยก่อนเนี่ยรุ่งเรืองมากเลยเขาจะขายตรงนี้เป็นข้าวมันไก่แต่ตอนนี้พอรู้สึกว่าพ่อครัวอะไรไม่อยู่แล้วอาเจกไม่อยู่แล้วเหลือแต่ลูกสาวคนเดียวงั้นถ้ามาร้านนี้ต้องทำใจนิดนึงจะช้าหน่อยนะแต่เป็นร้านสุกี้ที่เก่าแก่แล้วก็วันนี้ซี่โครงหมูน้ำแดงที่ลุงชอบเนี่ยอร่อยมากเลยแต่ก็หมดแล้ววันนี้ลุงก็เลยสั่งเป็นปีกไก่เหล้าแดงโกยซิเมะนะแล้วก็สุกี้รวมมาที่หนึ่งครับอาหารก็มาครบแล้วอันนี้ก็บอกแล้วว่ามันเป็นสุกี้โบราณซึ่งเขาก็ผสมไข่ลงมาลงสั่งนี่เป็นเซตรวมมีเนื้อหมูมีไก่มีกุ้งมีปลาหมึกแช่นะฮะใส่ไข่สดตอกลงไปแล้วอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะเจี้ยวสไตล์โบราณเลยนะแล้วก็ผักอีก1 ชุดนี่ฮะที่นี่ก็บอกแล้วว่าคำว่าโบราณของเขาคือเขาจะใช้เตาอังโลนะฮะเตาอังโลแล้วก็หม้อเป็นหม้ออลูมิเนียมนี่เลยนะเป็นไงหม้ออลูมิเนียมครับโบราณถือว่าได้ฟิลไปแบบนึงส่วนการกินของแบบสุกี้โบราณก็คืออย่างนี้เขาจะคนเลยคนคลุกไปเลยจังหวะนี้ก็มาแล้วปีกไก่เหล้าแดงนะไม่เหมือนชาวบ้านนะปีกไก่เหล้าแดงร้านนี้ปกตินะซี่โครงหมูน้ำแดงที่จะอร่อยมากแต่ตอนนี้หมดมาช้ามันอร่อยเพราะว่าเขาเอาหมูเนื้อสันเนี่ยติดมันนะไปชุบแป้งทอดแล้วราดซอสเป็นน้ำแดงของเขาอ่ะถือว่าสุดยอดเลยลุงกินแล้วลุงติดใจอ่ะโอเควันนี้เย็นแล้วเดี๋ยวลุงจะไปกินอีกสัก2 ร้านอยู่ตรงแถววงเวียน22
ซึ่งเป็นร้านมีชื่อทั้งคู่ แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้มันจะขายไม่ขายไม่รู้นะ เอาไปว่าลุงจะไปกินที่นั่นแล้วกันร้านที่ลุงจะไปเนี่ยอยู่นี่วงเวียน22นะเขาเข้าทางซอยสันติภาพที่สามารถทะลุออกไปตรงวัดพระพาชัยนะฮะพอเข้าไปปุ๊บเลยมันมี2ร้านที่อยู่ก็ร้านนี้คือร้านข้าวต้มเป็ดไตเนี้ยวนะฮะหรืออีกนายหนึ่งที่เขาเรียกว่าข้าวต้มเป็ดพันล้านเพราะว่าขายดีมากๆเลยไปเดี๋ยวเราข้ามถนนไปฮะข้าวต้มเป็ดเฮียเนี้ยวเนี่ยนะเขาจะอยู่นี่เลยฮะตรงหน้าเซเว่นเลยจะหยุดวันไหนเนี่ยครับหยุดวันจันทร์วันเดียวและขายกี่โมงถึงกี่โมงฮะ4 โมงถึง 2 ทุ่ม 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์เจ๊กข้าวแกงนี่ทำไมเขาเรียกเจ๊กว่าข้าวต้มเป็ดพันล้านเพราะอะไร ล้อกันเล่นๆ เขาล้อกันเล่นนะเขาเห็นเจ๊กขายดีคิดว่าพันล้านใช่ไหมขายมานานกี่ปีแล้วเจ๊ ขายมาไม่ต่ำกว่า30 กว่าปีแล้ว ขายมา30 กว่าปีแล้วนะแล้วเด็ดเลยก็คือตัวไหนที่ขายดี ขายดีๆก็ข้าวต้มเป็ดนี่แหละ ๆข้าวต้มเป็ดนะกระเพาะอะไรพวกนี้นะให้เราได้แล้วครับร้านมาที่นี่ต้องดูจังหวะนิดหนึ่งเพราะว่าเขาขายดีมากเขาจะเริ่มขายตั้งแต่4 โมงเย็นนะคนก็จะมามุงมองกันเยอะแยะเลยอันนี้เป็นเป็ดพะโล้นะที่ต้มพะโล้ชิ้นเล็กๆแล้วก็ต้มกับกระเพาะมีหลายๆอย่างเลยอยู่ตรงนี้นะมันเป็นรสชาติเป็ดที่ไม่เค็มเกินไปนะหอมพะโล้เบาๆรสชาติไม่แรงมันมีทั้งเป็ดแล้วมีทั้งเครื่องในหมูกระเพาะไส้นะแล้วกระเทียมเจียวที่นี่เจียวเองมันเลยช่วยสร้างรสให้ได้ดีหอมอร่อยที่ไหนดีทีเด็ดของที่นี่คือบ้านเต็งครับบ้านเต็งนี่เป็นหมู3 ชั้นต้มเค็มใส่เครื่องพะโล้ยาจีนนิดๆหอมหวนเลยโอเคมาแล้วครับนี่แหละนี่คือบะเต็งนะมีคนอยากรู้เป็นยังไงนี่ครับเป็นหมู3 ชั้นนะครับหมู3 ชั้นหั่นชิ้นเล็กๆแล้วก็ต้มเคี่ยวด้วยผสมด้วยปลาหมึกแห้งมันก็จะรสชาติออกเค็มๆหอมๆแต่ที่นี่บอกเลยว่าสิ่งที่ชูรสขึ้นมาเนี่ยคือกระเทียมเจียวที่เขาเจียวเองสุดยอดครับขายถุงเท่าไหร่ปกติ50 บาทครับมาที่ไรลงมาที่นี่ลงก็จะซื้อติดมือกลับบ้านไปฝากป้าทุกครั้งเลยนะสำหรับร้านนี้นะฮะนี่ครับไปเราออกจากร้านข้าวต้มเป็ดเฮียเนี้ยวแล้วนะเราก็จะมาร้านก๋วยจั๊บร้านเนี่ยถือว่าเป็นร้านเด็ดร้านอร่อยร้านหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่ใกล้กันน่ะถ้ามาจากวงเวียน22เข้ามาปุ๊บเนี่ยร้านจะอยู่ขวามือเลยฮะถือว่าใกล้กันนะร้านเจ๊งโง่นี่ถือว่าสุดยอดก๋วยจั๊บที่นี่เลยนะเขาบอกว่าเส้นหมี่ที่นี่อร่อยขายได้กี่โมงถึงกี่โมง 3 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่ง 10 โมง4 ทุ่มครึ่งหยุดวันไหน หยุดเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ให้เขาโทรถามแล้วกันแล้วนะ นะฮะเอาอย่างนี้โทรถามเบอร์นี้เลยนี่ฮะ ค่ะค่ะ นะฮะโทรถามเบอร์นี้ในร้านเนี่ยเจ๊งหมูนะนี่ครับอันนี้เขาบอกแล้วบัญชีเด็ดของที่นี่เขาคือเส้นหมี่แห้งมีเครื่องในนี่หลากหลายครบเต็มที่เลยเห็นไหมฮะกระเพาะนี่หนานุ่มนะนี่ก็เป็นหมูกรอบเนี่ยทำออกมาแผ่นโตๆกรุบๆเลยนะสรุปภาพโดยรวมนะเครื่องในทุกอย่างดีมากไม่มีกลิ่นหอมทั้งตับเหล็กเนี่ยเป็นตับเหล็กที่ลุงชอบมากเลยนะอร่อยนะฮะที่หอมเค็มไม่ใช่แบบว่าเผ็ดโดดเด่นมากเกินไปบอกเลยนะมาร้านเนี่ยนะต้องทำใจนิดนึงเพราะคิวจะยาวแต่ก็ไม่ช้ามากนะตอนนี้ก็ตามลงมาทั้งวันแล้วที่เยาวราชแต่ว่าทีเด็ดมันมีที่ซ่อนอยู่รอบๆเยาวราชอย่างวันนี้ลุงไปจะทีเด็ดทุกร้านนะส่วนมื้อเย็นมื้อค่ำเนี่ยในถนนเยาวราชเอาไว้ว่างๆมีเวลาเดี๋ยวลุงจะกลับไปรีวิวให้อีกครั้งแต่วันนี้ขอจบคลิปเยาวราชมื้อกลางวันถึงเย็นแค่นี้นะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าไปที่ไหนยังไงเดี๋ยวลงไปอีกที่หนึ่งครับแล้วจะมาแจ้งกันตามลงมาได้เลยนะครับ